ผาครับจันผาครับสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับจันผาครับจันผาสวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับผาครับจันผาครับต่างสายพันธุ์นะครับแต่แล้วก็อยู่กันได้น้องจันผากินชีกเยลโล่ไซส์น้องไข่มุกคอกคาเทลสวัสดีครับสวัสดีครับน้องไข่มุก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 สวัสดีครับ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 แอคชั่นนะถ่ายรูปหน่อยแอคชั่นแอคชั่นถ่ายรูป1 2แอคท่าหน่อยแอคท่า1 2แชะสวัสดีครับสวัสดีครับจันผาสวัสดีครับสวัสดีครับไข่มุกไข่มุกโยกหัวหน่อยไปเดี๋ยวออกไปเล่นข้างนอกดีกว่าไข่มุกออกมาแล้วค่ะจันผาไปหาแม่แล้วบินไปหาแม่แล้วจันผาตอนนี้น้องไข่มุกเป็นนางเอกดีกว่าเนาะเป็นนางเอกค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอายกหัวสวัสดีค่ะวิดวิวดิวิดวิวน้องไข่มุกสวยไหมคะสวัสดีค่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 ะน้องไข่มุกคนงามสวัสดีค่ะไข่มุกคะมุกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับจันผาครับจันผาครับสวัสดีครับจันผาสวัสดีครับเด็กชายจันผาทำอะไรอยู่นะมานี่เร็วมานี่ครับมานี่นะครับมานี่ครับมานี่ครับมากินข้าวโพดครับข้าวโพดครับกินข้าวโพดครับมาครับข้าวโพดครับเร็วกินข้าวโพดครับข้าวโพดครับมากินข้าวโพดครับมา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 ครับเร็วข้าวโพดเร็วมาครับมาครับกินข้าวโพดครับเอาวิ่งเลยแล้วครับวิ่งเลยครับไปไหนครับลุงผมลุงผาไปไหนครับโอ้ไปนู่นแล้วผากินกล้วยครับกินกล้วยเหรอครับนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรไปไหนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผาสวัสดีครับไปไหนครับสวัสดีครับจันผาสวัสดีครับสวัสดีครับไปอีกแล้วมาครับน้องไข่มุกกินไหมไข่มุกกินข้าวโพดไหมไข่มุกยังกินไม่เป็นมานี่เร็วนะครับพามากินนะครับเม็ดทานตะวันเร็วมาเม็ดทานตะวันนะเร็วไม่ยอมมา
ครับฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจันหานะครับอย่าลืมนะครับขอ100 ไลค์นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ